คนน้ำตกถ้ำโสดาสวยมากน้อยคนที่จะขึ้นมาถึงนี่ฮะลุยไปเลยครับโอ้ยโคตรสวยตามลายพี่เข้าไปนะเอาครับจะขึ้นได้ไหมไปแล้วจ้าไม่ขึ้นนะครับ1 2 3ไม่ขึ้นดันไหมพี่โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยลื่นเย็ดครกสวยหินแล้วทุกคนเจอหินแล้วรถดับนะตอนนี้
แม่งแขวน ถ้าขี่แบบนี้ไม่ต้องเปิดคันเร่งแรงเพราะว่าหินมันลื่นค่อยๆเดินคันเร่งค่อยๆบิดไป มันแขวนเลยเมื่อกี้แหละ อันนี้ง่ายๆนะเนี่ย ถอดกระจกก่อน ไปล้อมไม่เกาะ ลื่นใช่ไหม ลื่นซีทิ้งเดียวต้องปล่อยลมอีกนิด แค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้ว ผมว่าถ้าไปขี่ไล่ฮันกับโคดูบอกเลยว่าได้ทำรถไหม เผื่อได้ซื้อรถใหม่ รถซีได้ถอดหมดเลยบอกเลยแตกหมดเลย ล้มใช่ไหม บางทีจังหวะมันต้องได้ทิ้งรถมันก็ต้องได้ทิ้งนะ อืม ไม่งั้นเราจะเจ็บตัว เอาคนไว้ก่อนใช่ไหม ปล่อยลมออกสักนิดนึงพอได้มาขี่เดี๋ยวเราจะรู้เองเลยว่ามันปรับตัวต้องปรับอะไรบ้าง ไม่ถ้าประมาณนี้พอได้อยู่แต่ถ้าหนักกว่านี้ไม่ได้หรอกผมว่า ทางแบบชันๆหินใหญ่ๆเงี้ยไม่ได้หรอก ชันก็ขึ้นไม่ได้เขาก็ช่วย ไปด้วยกันเขาไม่ทิ้งกันหรอก แต่ถ้าเป็นงานแข่งอ่ะเขาจะทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อน ขี่จบค่อยมาช่วยกัน อืม ไปไม่ได้จริง เออ เพราะว่าเขาต้องทำเวลา อืมเออเนี่ยจะเป็นรอยรถพี่พงมาก่อนแล้วเนี่ย รอยพี่พงษ์ รถแล้วตกสวยจริงบอกเลย สวยสวยมาก รถกวนมันโผล่หาแต่มันรับไม่ได้หรอกมันขึ้น สวยมาก